ครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับพี่น้องมาดูรถเกี่ยวมาโนดกันช่างครับ2018มาโนดกันช่างตัวนี้แกะกล่องมาปี2018ได้2 ปีครับนะโอ้ดูโครงสร้างเขา12 HT JO8 ซีโบนะครับ260เหมือนกันโอ้เกี่ยวนิ่งครับนะบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์เจ้าของบุรีรัมย์ครับเนี่ยโอ้นิ่มมากครับนิ่มมากตามไปดูเอาเร่งหน่อยลูกเฮ้จัดหนักเลยวิ่งให้ดูเลยครับนะมาโน่นกันช่างโอ้ต้องลงตามคันนาครับนะวิ่งให้ดูเลยใกล้ๆครับนะใบแตกเป็นแผ่นเหล็กเลยอันนี้ออกมาได้2 ปีนี้ครับนะ2 ฤดูกาลแล้วมาโนดกันช่างผมเพิ่งรีวิวครั้งแรกนะครับกับค่ายมาโนดนะครับเครื่องยนต์ก็ฮีโน่ครับนะเหมือนกันหมดโบโบใหญ่ครับนะ23 คู่ครับ12 HP โอ้ใบแท็กเป็นแผ่นเหล็กเลยโรลเลอร์10 ตัวโอ้ประมาณ2 ตันครึ่งเหมือนกันครับนะเฟรมโครงสร้างหรือว่าแข็งแกร่งอยู่ครับนะถังอุ้มเป็นเลท34ครับนะโอ้ขัดข้อได้เลยโอเคครับดูอีกข้างหนึ่งโครงสร้างเป็นเหล็กครับนะแต่ว่าถังเป็นเลทมาโนดกันช่าง1999ขอแสดงว่าเขาสร้างมาประมาณ1999นะครับเริ่มสร้างเริ่มผลิตรถเกี่ยวมาครับนะเอาตามไปดูนาหน่อยสายพานโอ้เดี๋ยวขับปั๊มยังไงครับเนี่ยสายพาน6 เส้นครับนะเดี๋ยวดูก่อนครับนะจะไล่ดูต้องเป็นถ้า16 จะเป็นคู่ครับเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวงูพี่น้องโอ้น่าจะงูเหลือมมั้งนี่หางมันเลอะครับนะเดี๋ยวมีงูครับพี่น้องมีงูนะเขาบอกแถวนี้งูเหลือมเยอะมากเดี๋ยวดูครับว่าจะโดนรถเกี่ยวไหมเกี่ยวงูให้ดูเมื่อกี้เจอแต่หางใหญ่ตกกระจายหมดเลยมาโนดกันช่างราคาไม่แน่ใจครับนะโครงสร้างปั๊มเครื่องตัวเดินเหมือนกันหมดครับนะเดี๋ยวเขาจะนิ่มมากครับนะคนขับใจเย็นนิ่มไม่กล้าเดี๋ยวเจองูครับพี่น้องค่อยๆครับน่าจะเป็นงูเหลือมครับนะเพราะว่าหางใหญ่มากเมื่อกี้มาแล้วครับ โ
เดินท่อดีนะเจ้าของแต่งดีครับนะ2 ปีก็ไม่ต่ำกว่า2-3 พันไร่ครับนะแต่ว่าทำเงินล้านเลยเนี่ยอย่าเดินไปครับนะอยู่ตรงกลางมาช่าง081-763ใช่ไหมเดี๋ยวออกเบอร์ใหม่ครับนะสำหรับมาโน้ตการช่าง081-763-1750ครับนะเฮ้ยเจอนกเจอเจ้าโคว่าเจอเหลือมันพี่น้องเอ้ยไอตัวมันเลยนะปาดตรงนี้เลยครับก่อนครับโอ้2 ปีเป๊ะเลยใส่ท่อพักนะครับโบกันเลยไม่ค่อยออกก็ไปเรื่อยๆนะใจเย็นเดี๋ยวแหวกข้าวหล่นไหมมีร่วงไหมโอ้ผมมีบ้างครับนะข้าวรีบนะข้าวรีบคือข้าวไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับไม่มีน้ำนมเดี๋ยวใจเย็นดีครับเรียบร้อยเดี๋ยวเลยเหลืออีกชุดหนึ่งครับนะเลยวิ่งน้อยเดี๋ยวผมวิ่งตามครับเจองูแถวนี้แล้วนะงูเหลือมวันก่อนก็ถ้ารถเหยียบโดนหัวนี่ตายกันครับนะมันเหลือแล้วครับโอ้ผ่านไป8 นาทีเล่นสักเกลี้ยงเลยครับนะอุ้ยโดนอะไรครับนี่ดังปึ้งครับนะเดี๋ยวดูข้างหน้าบ้างเนาะดูแต่ข้างหลังดูปากเขาครับ FC ครับวันก่อนก็พาไปเจอทุกเทนเลอร์หัวยาวครับนะนี่ช่างมืดนะครับเอามาบรรทุกคันนี้โอ้เครื่องสวยครับเครื่องสวยผ่านไป10 นาทีเสร็จเหมือนกันครับเราคุยเล่นกันเป็นได้แล้วครับแกก็วิ่งเร็วกันนะครับดูโครงสร้างก็ใหญ่ครับนะพวกเฟรมอะไรนี่ใหญ่ดีครับนะ
นกอะไรหลายเทะหยุดแล้วครับเก็บงานโดยที่จบด้วยมาโนดกันช่างครับนะพี่น้องมาดูหลายๆค่ายครับแล้วก็ดูเอาครับนะที่2 ปีก็ยังเปรี้ยอยู่ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ